เสียงโครมครามสู้ซ่าทั้งลมทั้งฝนดังไม่ขาดระยะอย่างน่ากลัวและน่าเป็นกังวลโชคดีอย่างมหาศาลที่เราได้มาหลบในเพลิงนี้เชิดพูดไม่งั้นเปียก100%แน่ๆพายุในป่ามันมาไวเหลือเกินแถบนี้พวกเรายังมากันไม่ถึงนี่เป็นครั้งแรกถือว่าเป็นการรับน้องใหม่ก็แล้วกันเชิดพูดปลอบใจเพื่อนๆสงสัยเราคงต้องนอนในเพลิงนี้แล้วล่ะนี่ก็เริ่มเย็นแล้วบาวีเปรยขึ้นอย่างเซ็งๆกะว่าจะไปให้ถึงดงไผ่ที่มีสังกรณีก็คงต้องหยุดก่อนล่ะสภาพแบบนี้ตกยันดึกแน่ๆเขาบอกลุงทองและเชิดใช่เชิดบอกเราไม่รีบมากไม่เป็นไรดอกของเรามันก็ไม่เน่าไม่เสียอะไรเองนอนพักเอาแรงเถอะเดี๋ยวข้าว่าฝนซาจะออกไปดูอะไรหน่อยเผื่อได้มากินบ้างก็ตามใจเองบาวีบอกพร้อมค่อยๆหลับตาลงพลางดึงผ้าขาวม้าที่โพกหัวเอามาห่มตัวฝนยังคงตกลงมาเรื่อยๆในตอนที่เชิดออกไปหาเสบียงเชิดมีชุดกันฝนมาด้วยแต่ว่าเหมาะกับฝนที่ตกไม่แรงนักถ้าแบบตกเป็นพายุบุกแคมแบบนี้แรงนักก็คงไม่ไหวก็เอาไฟฉายแบบใช้แบตเตอรี่คาดหัวแล้วก็ออกจากเพลิงไปเขาเดินลัดเลาะตามดงกล้วยอย่างเงียบกริบเพื่อออกล่าเหยื่อซึ่งมีอยู่อย่างชกชุมด้วยสัตว์พวกนั้นยังไม่เคยโดนมนุษย์ล่ามาก่อนเพราะว่าตอนที่วิ่งหนีฝนนั้นสัตว์แต่ละตัวดูแล้วไม่กลัวพวก3 คนนี่เลยคล้ายๆกับว่าพวกมันไม่เคยเห็นคนเชิดออกไปราว1 ชั่วโมงฟ้าก็เริ่มมืดลงตอนที่เขากลับเข้ามาพร้อมด้วยลูกหมูป่าเล็กๆขนาด5 กิโลนั่นฟ้าก็มืดลงพอดีเฮ้ยเอ็งไปได้มาจากไหนวะเพื่อนไม่ได้ยินเสียงปืนเลยบาวีถามก็ได้ตอนออกจากดงกล้วยกล่าวว่าจะเลียบชายดงขึ้นไปทางเหนือหน่อยก็พอดีไอ้ตัวเล็กนี่มันวิ่งหนีอะไรมาสักอย่างข้าเดาว่าคงจะเป็นพวกหมาป่าที่หลบฝนและมันก็คงจะพลัดกับแม่มันแน่ๆมันวิ่งมาเห็นข้านะมันช็อกไปเฉยๆเลยแปลกว่าแต่พอข้าจับดูแล้วเห็นมีร่องรอยเขี้ยวหมากัดแต่ว่ามันโดนทายาทหนีมาได้ถึงดงกล้วยเลยว่ะเชิดเล่าให้2 คนฟังถ้างั้นมันก็ไม่ได้ช็อกอะไรหรอกคงจะเจ็บหนักมาน่ะสิถือซะว่าเป็นโชคของพวกเราก็แล้วกันเอาละลุงลงมือเลยนะค่ำนี้เรามีอาหารพิเศษแล้วล่ะข้ามีหัวมันป่ามาด้วยโว้ยเพื่อนเชิดอวดพรางโยนหัวมันป่า4-5 หัวเข้าไปถึงกองไฟพร้อมถอดเสื้อกันฝนออกสะบัดเขาผิวปากเพลงกินนารีเล่นน้ำอย่างมีความสุขตามภาษาชาวชนบทชาวป่าที่อยู่ง่ายกินง่ายและเข้าใจธรรมชาติและอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้เหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันนั่นเองเสียงนกกาที่ร้องระงมไพรประสานกับเสียงข้างปลุก3 คนที่อยู่ในเพลิงหินให้สะดุ้งตื่นขึ้นมาเกือบจะพร้อมกันโอ้ยในพวกเราเผลอหลับกันไปยาวๆเลยหรือนี่โชคดีนะที่ไม่มีอะไรลงมาลากไปมั่มลุงทองพูดก็คงเป็นไฟกองใหญ่ที่ลุงก่อดับไว้นั่นแหละควันของมันช่วยได้มากอีกอย่างผมก็ทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาตั้งแต่แรกเข้ามาแล้วท่านคงเมตตาช่วยคุ้มครองเชิดบอกและลุงทองก็ยกมือไหว้ท่วมหัวอย่างอุ่นใจร่องรอยพายุฝนเมื่อวานเย็นมีให้เห็นเป็นระยะเมื่อทั้งหมดพากันออกเดินทางจากดงกล้วยแห่งนั้นเพื่อทำเครื่องหมายไว้แถวนั้นให้จำได้ว่ามีถ้ำเล็กๆอยู่ตรงนั้นเพราะว่าต่อไปเมื่อป่ากล้วยหรือว่าดงกล้วยนั้นได้หายไปจากสาเหตุอะไรก็ตามจะได้จำกันได้เพราะว่าหมู่พืชพันธุ์ต่างๆต้นไม้ล้มลุกต่างๆย่อมมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาอาจจะโดนแทนที่โดยพืชชนิดอื่นๆก็ได้
พากันเดินก้มๆเงยๆหาสมุนไพรไปเรื่อยๆจนทะลุออกมาถึงชายป่าบนเขาอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว3 คนหยุดมองดูพลางปรึกษากันมาทะลุออกทุ่งชายป่าเฉยเลยดูเหมือนมันจะแฉะๆนะในทุ่งนั้นน่ะบ่าววีพูดเดินระวังหน่อยนะอย่าเฉียดไปใกล้ทุ่งข้าว่ามันพิกลอยู่นาในทุ่งนี่แล้วทั้งหมดก็ฉีกตัวออกให้ห่างจากทุ่งชายโดงกลางเขาเพื่อที่จะมุ่งไปยังลูกเขาที่มองเห็นอยู่ลิบๆไม่ไกลมากแต่นั่นก็คือจุดหมายปลายทางของพวกเขาที่จะไปเอาว่านสังกรณีตามใบสั่งอันมีแถบดินที่อยู่เป็นดินที่มีแม่น้ำประหลาดนั่นเองตามที่ปู่ไพรเล่ามาเมื่อทั้งหมดกำลังเดินจะถึงป่าอีกด้านนั้นพลันที่กลางทุ่งแฉะนั่นเรามีเสียงแหวกหญ้าและย่ำโคลนดังสนั่นมันดังให้ได้ยินอย่างถนัดชัดเจนหลบก่อนเชิดอุทานแล้วเชิดก็บอกให้ทุกคนหลบลงแล้วก็ก้มหัวลงหมอบเตี้ยๆข้างโคนไม้พวกเขาหมอบลงแล้วค่อยๆชะเง้อมองออกไปและนั่นเจ้าสัตว์ใหญ่ตัวหนึ่งกำลังเล่งตะลุยอย่างคึกขนองอยู่กลางทุ่งโอ้ใช่แล้วต้องพูดว่า2 ตัวสินะอีกตัวหนึ่งนั้นเป็นตัวเล็กคงจะเป็นลูกของมันกำลังวิ่งไล่แม่ของมันอย่างสนุกสนานอยู่กลางทุ่งซึ่งเป็นทุ่งหญ้าระบาดนั่นแร่ช่วยอุทานและทุกคนก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนเมื่อรูปร่างที่ใหญ่โตของมันน้องๆช้างเลยทีเดียวไม่ใช่แรดละมั้งข้าว่าน่าจะเป็นกระสู้เอ็งดูดีๆสิเชิดลุงทองกระซิบเชิดมองดูอีกครั้งอย่างละเอียดหลักบอกว่าแม้ลุงสายตาแจ๋วจริงๆใช่กระสู้จริงๆด้วยมันมี2 นอน่ะเรียงกันแต่ว่านอหลังของมันเล็กก็เลยไม่ทันได้สังเกตตอนที่มองรวบๆน่ะเห็นงอเดียวข้าก็เลยนึกว่าแรกลุงทองยิ้มแล้วก็บอกว่าเอ็งก็ดูหนังมันด้วยถ้าแรกน่ะหนังมันเป็นปุ่มเป็นปมไม่เหมือนกับกระสู้แต่พวกนี้ในตามันไม่ดีนะสายตามันไม่ดีเลยแต่ว่าจมูกมันดีพวกเราต้องระวังหน่อยนะถ้าลมพัดไปทางมันแล้วก็มันรู้ตัวแน่ๆแกบอกถ้างั้นเรารีบไปกันเถอะลุงไม่อยากมีเรื่องกับพวกนี้บางทีพูดพรางจ้ำพรวดนำหน้าไปอย่างรวดเร็วตามด้วยลุงทองและเชิดรังท้ายป่านี้นะยังสมบูรณ์มากนะบ่าวีเชิดคุยขนาดกระสู้ยังมีอยู่พูดแล้วก็เลยนึกถึงไอ้ค้างคาวนั่นป่านนี้มันยังอยู่หรือเปล่านี่เชิดรำพึงและบ่าวีก็อดกังวลไม่ได้พวกเราอย่าใจลอยอย่าประมาทนะคอยระวังดูบนอากาศไว้บ้างนะข่าวป่ารอบนี้ดูมันแปลกๆทุกอย่างเลยเขาบอกแล้วลุงทองก็บอกว่าก็เราเข้ามาลึกเป็นป่าปิดป่าดงดิบก็ต้องเจออะไรแปลกๆล่ะเราต้องมีสติแกพูดสติช่วยได้ทุกอย่างสติมาปัญญาเกิดแกเตือนและทุกคนก็เห็นด้วยเหมือนกันบายแกลุงไผ่ที่ขึ้นเบียดเสียดตามลูกควรก็มองให้เห็นเบื้องหน้าทุกคนรู้ได้โดยทันทีว่ามาถึงปลายทางแล้วทำให้เรี่ยวแรงที่ถดถอยกลับฟื้นขึ้นมาอย่างประหลาดและเมื่อทุกคนไปถึงยอดควรนั้นสายตาของพวกเขาก็มองเห็นระดับล่างที่เลยดวงไฟออกไปไม่ไกลมากนักราว1 กิโลโอ้นั่นมันแม่น้ำนี่บ่าวีครางและล้วงออกกล้องส่องทางไกลออกมาส่องดูโอ้มันกว้างเหมือนกันนะและนั่นโอเชิดแกดูสิจริงด้วยมันไหลออกมาจากโพรงถ้ำใต้ภูเขาเขาส่งกล้องให้เชิดดูอยู่สักพักแล้วส่งต่อให้ลุงทองมองดูแล้วแกดิดนิ้วพลางพูดว่านับว่าเป็นข่าวดีที่สรุปว่าที่ปู่ไพรบอกมันเป็นความจริงและก็จริงไปแล้วราว 70% ที่เหลือก็แล้วแต่ดวง
แกพูดถ้าว่าเดี๋ยวเราหาที่พักเหมาะๆแถวเหนือดงไผ่ไปหน่อยนะดูที่มีป่าไม้บางทีเราจะพักกัน2 วันเพื่อหาสมุนไพรแล้วก็เจ้าสังกรณีตัวพิเศษนั่นแหละเชิดบอกและบ่าวีก็พูดว่าแล้วเรื่องเรียงผาล่ะไอ้นั่นมันนอกรายการเอาที่ว่าถ้าเราสะดวกเราก็หาแต่ว่าถ้าขี้เกียจก็ไม่ต้องหาก็แล้วแต่เองก็แล้วกันเขาบอกกับบ่าวีทั้งหมดเลือกที่พักได้ข้างกลุ่มต้นกระบอกใหญ่4-5 ต้นซึ่งขึ้นอยู่ใกล้ๆกันพวกเขาทำที่พักนอนใต้โคนกระบอกที่มีรากใหญ่หรือปูพรสูงขึ้นเป็นสันขึ้นมาขนาดเกือบถึงโคนขาไม้เล็กขนาดขาและน่องถูกตัดมาทำเป็นรั้วปักห่างๆกันราว50 เซนต่อ1 เสาแล้วใช้พวกหนามไผ่แถบนั้นเอามาสักเอามากั้นรอบๆรวมทั้งด้านบนที่เป็นหลังคาด้วยส่วนด้านล่างของหลังคาหนามไผ่นั้นใช้ผ้าใบขึงอีกทีกันฝนกันน้ำค้างเมื่อเสร็จแล้วมองดูเหมือนกับเป็นบังเกอร์ทหารลุงทองพูดว่านี่ถ้าขุดรูลงไปนะมันก็เหมือนกับบังเกอร์ดีๆนี่แหละว่าแต่ว่าทำไมเองกั้นซะแน่นเลยวะแกถามปลอดภัยไว้ก่อนลุงเชิดอธิบายลุงลืมไอ้ค้างคาวที่มันพูดกับเราได้แล้วหรือผมสังหรณ์ใจนะว่ามันต้องมาหาแน่ๆมันคงหายดีแล้วล่ะถ้ามันอาฆาตมันตามเรามาแน่มันตามมาโดยการตามกลิ่นและมันจะเล่นงานเราก็คงช่วงค่ำๆนั่นแหละเอาอย่างนี้นะถ้ามันมาจริงๆและเราพลาดท่าให้พวกเราวิ่งเข้าดงไผ่วิ่งกันให้ไวที่สุดนะมันตามเข้าไปไม่ได้แน่ๆด้วยมันแน่นขนาดแล้วก็เบียดเสียดซ้ำยังมีหนามไผ่อีกเอาตามนี้นะแต่ว่านั่นเป็นแค่แผน2เราอาจจะไม่ได้ใช้หรอกพูดกันเผื่อไว้ก่อนเขาอธิบายทุกคนเข้าใจแล้วก็เห็นด้วยเชิดแงนหน้ามองหาดวงตะวันแต่มองไม่เห็นด้วยว่าโดนบังด้วยเหล่าไม้ต่างๆเขายกนาฬิกาขึ้นมาดูมันเป็นเวลา5 โมงเย็นพอดียังไม่ทันมืดแฮะที่นี้คงจะเป็นว่าป่าโปร่งและก็คงจะโล่งจากแม่น้ำด้วยพวกเรายังพอมีเวลาเดี๋ยวเราจะไปหาสังกรณีกันนะแถบดงไผ่นี่แหละสักชั่วโมงก็ยังดีเผื่อเจอหรือว่าถ้าไม่เจอพวกนี้ก็หาใหม่ผมต้องการแค่3 ต้นเท่านั้นเขาบอกกับทีมงานถ้างั้นก็ไปกันเลยบ่าววีว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวข้าอธิบายก่อนนะบ่าววีไอ้สังกรณีนี้นะมันไม่ใช่ว่านทั่วไปนะโว้ยไม่ใช่หมูข้าจะบอกให้ว่ามันเคลื่อนย้ายหนีได้ถ้ามีใครจะไปเอามันน่ะมันต้องใช้อาคมแล้วก็ต้องมีวิธีเอาเขาอธิบายนะนี่เองกำลังจะบอกว่ามันเคลื่อนย้ายหนีได้ด้วยหรือลุงทองอุทานและบ่าววีก็ตาเหลือกใช่แล้วครับลุงมันเป็นว่านที่มีเจ้าของมันเป็นของรุกขเทวดาเราต้องขอและเมื่อเขาให้แล้วเราต้องหาวิธีเก็บเอาเองอย่าให้มันหนีได้เราต้องเรียกมันพวกเราจำไว้นะว่าเราต้องเรียกมันไปเรื่อยๆนะว่าสังกรณีเธออยู่ที่ไหนเรียกแบบนี้และเมื่อมันขานรับจงบอกว่ามารับตัวแล้วก็ท่องมัดอาอุอย่างรวดเร็วนะมันจะขยับหนีไม่ได้ถ้าพวกเราไม่พูดแบบนั้นนะชาตินี้ทั้งชาติก็เอามันไม่ได้พอจะจำได้ไหมครับจำได้2 คนบอกอย่างสุดจะตื่นเต้นอีกอย่างนะระวังจะโดนมันหลอกนะอย่าตกใจให้เรียกชื่อไว้เรื่อยๆนะเชิดบอกได้2 คนว่าไปเถอะไปกันเชิดบอกพร้อมกับส่งมีดอาคมให้คนละ1 เล่มคนทั้ง3ลงไปยังดงไผ่เชิดบอกให้ทั้ง2ระมัดระวังแล้วก็มองดูสิ่งรอบๆด้วยเช่นงูพิษที่มักจะแอบแฝงอยู่ตามกอไผ่และพวกสัตว์พิษอื่น
อย่ามัวแต่หาอย่ามัวแต่มองว่านจนเพลินเราจะแยกกันนะแต่ต้องอยู่ในระยะกลถึงนะเอาล่ะผมจะไปทางเหนือลุงไปทางใต้บ่าววีเองไปทางตะวันออกนะอย่าลืมที่ข้าบอกนะขอสั่งถ้าเจอหรือว่าไม่เจอภายใน1 ชั่วโมงเราไปเจอกันตรงที่พักแรมเชิดเดินเข้าไปในป่าไผ่และเห็นหลังของคนอื่นไวๆทุกคนต่างเริ่มกูเรียกสังกรณีว่าสังกรณีเธออยู่ไหนทุกคนเริ่มเรียกไปเรื่อยๆเงียบไม่มีเสียงตอบทุกคนพากันหาต่อไปพวกเขาหากันเรื่อยๆจนเมื่อเชิดเดินมาถึงจอมปลวกเล็กๆข้างกอไผ่เขาก็มองเห็นว่านชนิดหนึ่งกำลังออกดอกสีฟ้าบานสะพรั่งก็ร้องเรียกสังกรณีเธออยู่ไหนอยู่นี่มีเสียงตอบออกมาจากต้นว่านนั้นอย่างชัดเจนมารับตัวมะอาอุเชิดพูดอย่างไวพลางเข้าไปคว้ามีดลงอาคมเขาใช้มีดขุดลงที่โคนทันทีเขาห่อว่านอย่างรวดเร็วห่อลงในเป้และเดินกลับไปหาพรรคพวกคนอื่นที่มองไม่เห็นตัวแล้วคงจะออกไปขุดรอบๆสำหรับเขาได้ว่านอย่างง่ายดายเพราะว่ารู้วิธีและก็ได้อธิษฐานจิตขอกับลูกขเทวดาแต่ว่าถ้าคนที่ไม่รู้อาจจะโดนหลอกหลอนจนจับค่ายหัวโกรนก็เป็นได้เขาเดินตามหารอยลุงทองก่อนแล้วก็เห็นหลังของแกไวๆอยู่ไม่ไกลมากเสียงของแกกูเรียกว่าสังกรณีไอเวนเอ้ยอยู่ที่ไหนเสียงแกบ่นพึมพำและกลด่าสังกรณีออกมาสิโอ้ทำไมไม่มีเสียงขานเลยสังกรณีอยู่ไหนจ้ามีเสียงขานรับแล้วลุงทองก็ดีใจมากแกมองออกไปยังต้นเสียงก็ไม่เห็นมีอะไรสังกรณีอยู่ไหนจ้ามีเสียงตอบออกมาจากด้านหลังที่เพิ่งผ่านมาแกหันขวับกลับไปก็เห็นต้นว่านชนิดหนึ่งอยู่จริงๆข้างเพิงหินเล็กๆแต่เมื่อใกล้จะถึงมันกลับหายวับอย่างอัศจรรย์ลุงทองคลางเล่นกูเข้าให้แล้วสังกรณีอยู่ไหนจ้ามีเสียงขานจากกลางกอไผ่คราวนี้ลุงทองลังเลจะเข้าไปดีหรือไม่จ้ามีเสียงขานอีกแล้วทั้งที่ไม่ได้เรียกลุงทองลืมหมดที่เชิดสั่งแกตะโกนออกมาสิลูกสังกรณีเงียบเชียบไม่มีเสียงขานแต่ว่าที่ข้างกอไผ่กับมีสตรีนางหนึ่งยืนมองแกอยู่อย่างมุ่งร้ายหมายขวัญผีหลอกลุงทองอุทานแต่ด้วยความที่มีประสบการณ์มากแกนึกถึงที่เชิดบอกทันทีว่าระวังจะโดนหลอกแกทำเป็นไม่สนใจและก็ร้องเรียกไปเรื่อยๆว่าสังกรณีอยู่ไหนผีว่านตนนั้นหายไปและไม่นานก็มีเสียงขานจ้าแกเลยพูดทันทีว่ามารับตัวมะอาอุคราวนี้แกเห็นว่านต้นนั้นสงบนิ่งอยู่ที่เดิมที่เคยเห็นครั้งแรกแกใช้มีดอาคมที่เชิดให้มากดลงไปที่โคนว่านอย่างรวดเร็วและเชิดก็ยืนอมยิ้มอยู่ด้านหลังอ้าวเชิดแกหมายว่าอะไรวะแกถามก็ตอนที่ลุงโดนหลอกนั่นแหละผมไม่อยากขัดจังหวะเลยรออยู่นี่ถ้าลุงไม่ลืมที่บอกตั้งแต่ตอนแรกนะลุงคงขุดได้ตั้งนานแล้วนะใช่ข้าลืมพูดคำว่ามารับตัวมัวแต่ถามว่าอยู่ไหนแกบอกอย่างโมโหตัวเองไปลุงไปดูบาวีกัน2 คนเดินตามหาบาวีแต่ก็ไม่เจอเลยชวนกันกลับก็เห็นบาวีนั่งรอ
อยู่ก่อนแล้วที่โคนต้นกระบอกแล้วไม่เจอเลยเขาบอกก็เลยกลับมารอนี่แหละเดี๋ยวมืดมันจะยุ่งทางเองได้บ้างไหมวะได้ลุงทองบอกแทนฟังเล่าเรื่องราวให้ฟังอย่างละเอียดบาวีปากค้างนี่มันร้ายกาจมากเลยนะลุงไอ้วันสังกรณีนี้น่ะแต่สงสัยว่าลุงคงจะด่ามันด้วยนั่นแหละก็เลยโดนมันหลอกเอาคืนบาวีพูดพร้อมกับหัวเราะชอบอกชอบใจไม่เป็นไรเหลืออีกต้นเดียวพรุ่งนี้น่ะก็คงจะได้นั่นแหละคงมีหวังเชิดบอกพรางจัดแจงเตรียมเรื่องอาหารต่างๆมีหน่อไม้มากมายแถบนี้บาวีเอาติดมือมาด้วยหอบใหญ่เขาย่างไฟรอไว้แล้วส่วนอาหารเย็นนั้นก็มีพวกของกระป๋องของง่ายๆเอาที่สะดวกไว้ก่อนเชิดแบ่งอาหารส่วนหนึ่งนำออกไปเส้นไหว้ที่โคนต้นไม้ก่อนที่จะลงมือกินกันแล้วก็นำข้าวเปล่าใส่กระทงเล็กๆเส้นไหว้ให้กับว่านสังกรณีแต่ว่านพวกนี้ก็ไม่กินของคาวนะเชิดบอกกับพรรคพวกถ้าเราไม่ให้กินอะไรเลยคืนนี้น่ะก็คงไม่พักต้องนอนกันหรอกก็คงโดนกวนทั้งคืนแน่ๆเชิดบอกพลางลงมือเปิบข้าวอย่างอร่อยที่มีน้ำพริกตาแดงกินกับหน่อไม้ย่างแล้วก็ยังมีต้มยำปลากระป๋องพอได้ซดน้ำร้อนๆกล่อมคอทั้งหมดกินกันอย่างลืมตัวด้วยว่าเหนื่อยมาตลอดวันเพิ่งจะได้พักกันจริงๆก็ตอนที่ทานมื้อค่ำกันนี่แหละหลังกินกันเสร็จลุงทองนั่งอัดควันใบชุมเห็ดที่เตรียมมาพลางถามกับเชิดว่าเองแน่ใจนะโว้ยเชิดว่าไอ้สังกรณีของเองในกระเป๋าน่ะมันจะไม่แปลงนิดเอาคืนนี้ข้าบอกตรงๆว่าระแวงว่ะไม่หลอกลุงผมทำพิธีกำกับแล้วตรงกันข้ามซะอีกนะคืนนี้น่ะเขาจะดูแลเราแล้วก็จะช่วยคุ้มครองเราเพราะว่าตอนนี้เราเป็นเจ้าของหรือว่าเป็นเจ้านายของเขาแล้วเด็ดมากบ่าววีพูดพลางมองไปรอบๆภายนอกซึ่งตอนนี้มืดสนิทมองห่างออกไปแค่วาเดียวก็มองไม่เห็นอะไรแล้วก็กาดไฟฉายไปรอบๆอย่างไม่ประมาทก่อนค่อยๆปิดทางเข้าออกด้วยหนามไผ่ที่ทำเป็นประตูอย่างง่ายๆก่อนที่จะบอกกับทุกคนพวกเรานอนเอาแรงกันเถอะหรือว่าใครไม่ง่วงก็นั่งเป็นยามไปก่อนก็ได้นะข้าเพลียพี่กลขอนอนก่อนนะบ่าววีพูดแล้วล้มตัวลงนอนในซอกภูพรหรือว่าซอกรากของต้นกระบอกอย่างเหนื่อยอ่อนแล้วก็หลับไปอย่างรวดเร็วว่ะหลับง่ายจริงๆเชิดพูดพร้อมกับหัวเราะในขณะที่ลุงทองบอกว่าท่าทางจะเป็นไข้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเรามียามาไม่น่าจะเป็นกังวลแกบอกเองไปนอนก่อนก็ได้นะเชิดไม่เป็นไรหรอกลุงผมยังไม่ง่วงมากและทันใดนั่นเองทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมันเป็นเสียงอัดแหลมเย็นเยือกโห่ร้องออกมาอย่างทรงพลังและแวกอากาศหนาวเหน็บมาจนเสมือนเสียงนั้นดังอยู่ใกล้ๆกอไผ่นั่นเองนั่นมันเสียงอะไรนั่นเชิดมันน่าขนลุกซะจริงๆลุงทองกระซิบถามเสียงกระเซาอย่างคนที่ใจคอไม่ค่อยดีในขณะที่ป่ารอบด้านนั้นกลับเงียบลงทันทีที่เสียงประหลาดนั่นดังขึ้นเงียบวังเวงจนได้ยินแม้เสียงหายใจของตัวเองนานเงียบไปชั่วขณะจนในที่สุดทุกอย่างก็กลับสู่ความปกติเรดริงเรไรร้องระงมไพรเช่นเดิมและเชื่อก็ถอนใจเงือกเมื่อลุงทองเสียงแผ่วๆว่านั่นนะลุงเสียงของเขาล่ะอะไรของเองเหรอเชิดเสียงว่าดึกไม่ใช่ลุงปัดโทลุงนึกดูดีๆสิเชิดบอกไม่รู้ข้านึกไม่ออก
ตั้งแต่โดนวันนั้นออกข้ามึนตึ๊บเลยเหมือนกับเป็นไข้ไปหมดเลยแกสารภาพเสียงอ่อยๆก็เสียงที่ลุงอยากจะเจอตัวไงล่ะฮะนี่เองหมายความว่าใช่แล้วลุงเชิดพูดจริงจังมันเป็นเสียงของพญานาคมันมีประสาทพิเศษบางอย่างบอกกับผมอย่างนี้ไม่มีเสียงอะไรอีกแล้วที่จะกูได้ยาวไกลได้ขนาดนี้แต่เราก็ได้ยินผมคิดว่าต้องเป็นเสียงของเขาแน่ๆล่ะถ้าจะมีอีกอย่างก็เป็นเสียงของพวกปลาวาฬพวกโลมาที่ได้ยินกันไกลนับเป็น10 กิโลนะแต่มันเป็นความดีที่พวกเขาจะได้ยินกันเองมนุษย์อย่างเราไม่ได้ยินแต่นี่ผมคิดว่าชัดเจนแน่ๆต้องเป็นเสียงพญานาคแน่ๆและเราก็ได้ยินเชิดบอกและพูดต่อว่านี่แต่เราคุ้นเคยสถานที่นะเราออกไปดูได้เลยแต่ว่าน่าเสียดายที่เรามาถึงที่นี้น่าเย็นแล้วก็เลยไม่ชำนาญทางต้องรอจนถึงพรุ่งนี้เชิดพูดอย่างเสียดายในขณะที่บาวีนอนกลนครอบๆอย่างตัดขาดจากโลกภายนอกและหลับอย่างลุ่มลึกด้วยความอ่อนเพลียคืนนั้นผ่านไปด้วยดีไม่มีอะไรร้ายๆมาแผ่วผ่านอาจด้วยเป็นอานุภาพของว่านสังกรณีก็เป็นได้และก็น่าจะเป็นเช่นนั้นเมื่อพวกเขาออกมาจากที่พักเมื่อตอนเช้าก็มองเห็นร่องรอยเท้าของตัวอะไรบางอย่างรอบๆเปรอะไปหมดดูแล้วไม่น่าจะต่ำกว่า7-8 ตัวและรอยเท้านั่นมี2 ขาซะด้วยโอ้คุณพระลุงทองอุทานนี่พวกเราหลับลึกกันขนาดนี้เลยเหรอนี่ดูสิรอยตัวอะไรวะบ่าวีเองดูสิลุงทองถามบ่าวีที่เดินก้มๆเงยๆรอบๆมันเหมือนรอยเท้าของพวกลิงนะลุงแบบนี้นะแต่ว่าต้องเป็นลิงใหญ่แน่ๆว่าแต่มันมาล้อมรอบที่เรานอนทำไมนะบ่าวีพูดเหมือนถามกับตัวเองพวกมันก็คงอยากรู้อยากเห็นนั่นแหละชาติตอบมาจากโคนต้นกระบอกเขากำลังต้มน้ำอยู่แต่รู้ไหมว่าที่มันถอยไปเงียบๆไม่บุกเข้ามาเพราะอะไรชาติถามบ่าวีเพราะอะไรลูกก็เพราะว่าว่านสังกรณีไล่ไปยังไงล่ะเมื่อคืนนี้น่ะข้าน่ะหลับไปแล้วก็เหมือนกับกึ่งฝันกึ่งหลับแต่ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่ตวัดได้อย่างชัดเจนและมันก็เป็นเสียงที่ดังมากๆเจ้าลิงพวกนั้นคงตกใจกลัวเอ็งดูรอยรอบนอกสิปล่อยวิ่งหนีชัดๆเลยนะเชือกชี้ให้ดูและบ่าวีกับลุงทองก็เห็นจริงตามนั้นทุกคนออกตามหาว่านประหลาดตอนสายๆโดยเลาะไปเรื่อยๆจนเดินไปใกล้ถึงฝั่งน้ำทุกคนมองดูมันจากป่าไผ่ก็มองเห็นแม่น้ำอย่างชัดเจนกว่าเมื่อวานเพราะว่าตอนนี้ใกล้กันแค่200 เมตรแค่นั้นเองได้ยินเสียงน้ำไหลอย่างถนัดชัดเจนทุกคนกล่าวว่าจะหาว่านจนถึงเที่ยงแล้วจะไปสำรวจแม่น้ำใกล้ๆบ่าวียังไม่รู้เรื่องเสียงร้องประหลาดเมื่อคืนเพราะว่า2 คนยังไม่ได้บอกทั้งหมดเดินส่งเสียงเรียกหาว่านประหลาดจนถึง11 โมงเช้าก็ยังไม่มีวี่แววบ่าวีถามเชิดว่ามันแปลกอยู่นะปู่ไพรเคยเล่าว่ามันมีอยู่แดดตื่นแถบดงไผ่แต่ทำไมพวกเราได้มาแค่2 ต้นเองตั้งแต่เมื่อวานน่ะสงสัยโดนบังตาซะแล้วเชิดบอกอย่างใกล้ครวญพลางหลับตานิ่งพนมมือระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์และเทวดาที่เขาบรรทัดแห่งนี้พลางหยิบต้นไม้แห้งเล็กๆท่อนหนึ่งเอาลงปักที่ดินกลางหาวไม่ไกลจากชายน้ำเขาบอกว่าพักก่อนเถอะตอนบ่ายค่อยหาใหม่รอบเช้าคงจะไม่ผ่านแล้วล่ะเขาบอกทั้งหมดตัดสินใจพักแล้วก็ถือโอกาสลงไปสำรวจแม่น้ำที่ไม่เคยเห็นมาก่อนและแม้แต่ปลายทางของมันก็ไม่รู้ว่าไปออกที่ไหนข้าว่าเผลอๆแม่น้ำสายนี้นะไม่ได้ไหลออกปกติหรอกดูสภาพแล้ว
ลุงทองพูดมันคงจะไหลเข้าไปในโพรงใต้ภูเขาที่ไหนสักแห่งเหมือนกับที่ออกมาจากภูเขานั่นแหละมีโผล่ให้เห็นแถบนี้เท่านั้นแหละที่เราเห็นข้าว่าถ้าดูด้วยสายตาก็คงจะไม่เกิน5 กิโลที่โผล่ออกมาแล้วก็หายไปอีกเชื่อข้าเถอะแค่บอกอย่างมั่นใจแม่น้ำนั้นกว้างราวๆ400 ถึง 500 เมตรเลยทีเดียวและตามริมฝั่งอันสูงชันนั้นมีบางตอนที่ไม่สูงเกินไปสามารถที่จะลงไปได้น้ำนั้นออกสีเขียวมรกตและเวิ้งว้างดูแล้วน่าสะพรึงมากตรงบริเวณที่ไหลออกมาจากถ้ำนั้นน้ำหมุนวนเป็นเกลียวคล้ายๆวังน้ำวนขนาดใหญ่ถัดมาจากวังน้ำนั้นมีแก่งหินขนาดย่อมๆอยู่ตรงกลางน้ำเมื่อน้ำไหลมากระทบแก่งหินทำให้เกิดเสียงสู้ซ่าดังขึ้นตลอดเวลาฟังแล้วเหมือนเสียงกระซิบจากปลายน้ำเมื่อพวกเขาสำรวจจนพอใจทั้งหมดก็ตัดสินใจย้อนกลับไปยังดงไผ่ชายน้ำเพื่อค้นหาว่านกันใหม่และในที่สุดก็มาเจอเอาเมื่อช่วงบ่าย2เข้าแล้วโดยบาวีเป็นคนเจอตรงบริเวณแอ่งเล็กๆที่ล้อมรอบด้วยพวกว่านสากเหล็กและสังกรณีก็ขึ้นอยู่ตรงกลางบาวีกูเรียกพักพวกทันทีและเชิดก็เป็นคนขุดเอาล่ะเราได้ครบแล้วพวกเราเตรียมตัวกลับกันเถอะถือว่าพวกเราโชคดีจริงๆนะที่ได้วาดครบแล้วก็ได้มาจนถึงแม่น้ำสายนี้แต่เราก็ได้เห็นแม่น้ำกันแล้วเชิดพูดขาดคำท้องฟ้าด้านตะวันออกก็ค่อยๆมืดลงมาอย่างกระทันหันลมเย็นๆพัดแรงขึ้นอ้าวฝนมาแล้วพวกเราทีนี้เรากลับที่พักไม่ทันแน่ๆข้าว่าหาโพรงไม้แถวชายน้ำหลบก่อนแล้วข้าเห็นอยู่ใกล้ดงไผ่ชายน้ำนั่นแหละเชิดตะโกนแข่งกับสายลมและเสียงอื้ออึงที่ดังขึ้นมาอย่างรวดเร็วจนทำอะไรแทบไม่ทันลงไปยังกอไผ่ชายน้ำที่มีต้นไม้ใหญ่ขนาด3 คนโอบคล้ายๆต้นจีบน้ำขึ้นเบียดกับลำไผ่แล้วแทรกตัวเข้าไปเบียดกันในโพรงไม้นั่นอย่างฉุกละหุกผ้าขาวม้าของแต่ละคนถูกนำไปคลุมบนหัวกันละอองฝนมองดูคล้ายๆพวกเบดูอินชนเผ่าเร่ร่อนในทะเลทรายไม่มีผิดและไม่กี่อึดใจต่อมาทั้งลมทั้งฝนก็ซัดกระหน่ำลงมาอย่างหนักหน่วงในช่วงแรกๆแล้วก็ค่อยซาลงแต่ยังตกหนักอยู่พอสมควรและในขณะจิตนั่นเองเสียงกูประหลาดเหมือนเสียงที่ได้ยินเมื่อคืนก็ดังขึ้นเสียงอันทรงพลังและน่ากลัวนั่นดังกลบเสียงลมเสียงฝนเสียสิ้นและไม่นานก็มีเสียงปูรักดังออกมาจากภายในถ้ำนั่นเฮ้ยเสียงอะไรเพื่อนบ่าววีหน้าซีดเผือดกระซิบถามเชิดพญานาคเชิดตอบโดยสายตาก็ยังจ้องไปยังกลางลำน้ำตรงบริเวณปากถ้ำซึ่งอยู่ห่างจากโพรงไม้ที่พวกเขาอยู่กันราว300 เมตรแค่นั้นเองเห็นจะได้และทันใดนั่นเองน้ำบริเวณนั้นก็ปั่นป่วนเป็นฟองใหญ่ขาวโพลนพร้อมกับคลื่นน้ำขนาดใหญ่ที่ดันตัวอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมาจากใต้วางน้ำอย่างช้าๆสิ่งนั้นมีลักษณะเหมือนรูปปั้นพญานาคที่มองเห็นอยู่ทั่วไปตามทางขึ้นขั้นบันไดของบันไดวิหารที่อยู่บนภูเขาคล้ายๆกับทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพต่างกันแต่เพียงว่าสิ่งที่ทั้ง3 คนเห็นนั้นกลับมีสีดำมะเมื่อมและในตาที่เขียวปัดขนาดใหญ่2 ข้างลำตัวก็มันใหญ่ยิ่งกว่าลำตาลมองดูแล้ว
น่าจะขนาดเดียวหรือว่าเท่ากับต้นจิกที่พวกเขาแอบซุ่มอยู่ซึ่งมีขนาด2-3 คนโอบและเมื่อมองดูความยาวของมันนั่นมันยาวมากจนประมาณคร่าวๆว่าไม่น่าจะต่ำกว่า100 เมตรอย่างแน่นอนและร่างนั้นก็โผล่ขึ้นเล่นน้ำฝนที่เทกระหน่ำลงมาอย่างเริงร่ามันดำผุดดำว่ายไปรอบๆวังน้ำนั่นและกูร้องออกมาเป็นระยะคล้ายๆร้องเรียกเพื่อนฝูงหรือคนรักและราว20 นาทีต่อมาที่ใต้วังน้ำที่เดิมก็ปรากฏคลื่นยักษ์ดันตัวหน้าอีกตัวขึ้นมายาวกระทันหันแต่มีขนาดไม่แตกต่างจากตัวแรกเท่าไหร่นักนาค2 ตัวนั่นโผล่เข้ารัดและก็คล้าคลอกันกลางแม่น้ำประหลาดนั่นอย่างสนุกสนานกลางพายุและสายฟ้าที่แลบแปรปรับไปขาดระยะเชิดบาวีและลุงทองตัวสั่นเทิมเหมือนคนจับไข้เมื่อได้เห็นสิ่งอันอัศจรรย์อันยากยิ่งที่ในช่วงชีวิตของมนุษย์ธรรมดาจะได้เห็นนอกจากพระอริยบางรูปเท่านั้นและในขณะนั้นนั่นเองกลับปรากฏเสียงพรุบพรับคล้ายๆเสียงบินของสัตว์ใหญ่ชนิดหนึ่งบินวนเวียนอยู่ด้านหลังของทั้ง3แถวที่พักใกล้ๆกับป่าไผ่ที่ห่างจากจุดแห่งนี้ราวๆไม่ถึงกิโลเชิดที่อยู่ริมโพรงรีบคว้ากล้องส่องทางไกลจากบาวีส่องฝ่าสายฝนออกไปก็มองดูพักหนึ่งแล้วบอกทั้ง2 คนว่าแย่แล้วไอ้ค้างคาวนั่นน่ะมันตามมาอย่างที่คาดไว้จริงๆตอนนี้มันวนเวียนอยู่ตรงที่พักของเราแต่ว่าเราไม่อยู่ข้าว่ามันต้องออกตามกลิ่นแน่ๆชาติพูดไม่ทันขาดคำเขาก็เห็นมันบินบ่ายหน้ามายังชายน้ำจริงๆมันบินโฉบไปโฉบมาท่ามกลางพายุฝนและเมื่อมันมาถึงชายน้ำนั่นกลับมาเกิดลมพัดหวนกันโชกอย่างรุนแรงร่างของเจ้ายักษ์ประหลาดนั่นหมุนคว้างตามแรงกระชากของสายลมยักษ์นั่นมันเซถลาร่อนไปอย่างเสียหลักและให้ตายเถอะเจ้าค้างคาวนรกนั่นกลับมาตั้งลำได้และอยู่ตรงที่พญานาค2 ตัวนั่นพอดีที่กำลังขนองน้ำกันอยู่และบันดลนั่นเองร่างที่คล้าคลอเล่นน้ำอยู่นั่นก็แผดเสียงร้องมันร้องขึ้นมาอย่างโกรธเกรี้ยวหรือไม่พอใจอย่างที่สุดที่มีสัตว์หรือสิ่งใดๆมาขัดจังหวะเสียงคำรามนั้นมันแตกต่างจากเสียงที่ร้องเรียกหากันมันเป็นเสียงดังหนักเล็กขู่คล้ายๆเสียงของงูแต่ว่าหนักแน่นกว่าเป็น100 เท่าแต่โดยที่เจ้าค้างคาวยักษ์ตัวนั้นยังไม่ทันตั้งตัวและรู้ว่าอะไรเป็นอะไรกระโดดหางอันยาวเหยียดและใหญ่ประดุจทศสูงยักษ์ก็ตวัดขึ้นบนอากาศและฟาดโดมเข้าที่เจ้าค้างคาวยักษ์นั่นเจ้าปีศาจแห่งหุบเขาบรรทัดโดนกระโดดหางฟาดเข้าไปอย่างแรงปุ้งเสียงหางกระทบกับร่างของมันร้องอ้ากอย่างสุดเสียงและความเจ็บปวดก็คงเล่นซ่านไปทั่วทุกอนูของร่างอย่างแน่นอนร่างของมันลอยกระเด็นขึ้นไปบนฟ้าและหมุนคว้างตกลงมากลางแม่น้ำอันน่าสะพรึงนั่นและก่อนที่มันจะถึงพื้นน้ำแค่ราวๆ2 เมตรพญานาคอีกตนก็ฟาดกระโดดหางเข้าใส่อีกครั้งอย่างถนัดถนียิ่งกว่าครั้งแรกเสมือนนักกอล์ฟกำลังหวดลูกกอล์ฟอย่างรุนแรงฉะนั้นร่างเจ้าค้างคาวผีจอมอาฆาตลอยละลิ้วกระเด็นเข้าในราวป่ามันกระเด็นไปไกลร่วมครึ่งกิโลและมันก็คงตายตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว3 คนที่เห็นเหตุการณ์สดๆแบบนี้ลืมหายใจไปชั่วขณะพวกเขาเกรงจนตัวแข็งค้างไปหมดแม้แต่เชิดที่บวชเรียนมาจนมีวิชาแก่กล้าก็ยังตัวแข็งค้างด้วยความกลัวพุ่งไปทั่วร่างยังไม่อาจจะระงับได้ในเวลาอันสั้นและร่างของนาค2 ตนนั่น
ก็แผดร้องขึ้นอีกครั้งก่อนจะค่อยๆดำหายวับลงไปในวังน้ำอย่างเชื่องช้ามองเห็นส่วนหางสีดำเป็นประกายค่อยๆจมลงทั้ง2 ตนนานนับ10 นาทีกว่า3 คนจะเรียกสติกลับมาได้และค่อยๆขยับตัวออกมาจากโพรงไม้อย่างแผ่วเบาไม่กลัวพญานาคจะโผล่ขึ้นมาอีก3 คนก้มลงกราบไปยังจุดวางน้ำอย่างนอบน้อมพลางกล่าวว่าพวกข้าขอนอบน้อมต่อท่านพญานาคผู้ยิ่งใหญ่พวกเขากล่าว3 ครั้งซ้อนพร้อมกับก้มลงกราบก่อนจะค่อยๆเดินออกจากบริเวณนั้นอย่างรวดเร็วที่สุดคล้ายๆเด็กที่แอบหนีออกจากบ้านเป็นไงลุงอยากพบอยากเจอนักได้เจอแล้วเป็นไงล่ะไม่เห็นพูดอะไรเลยบ่าววีถามลุงทองอย่างหยอกๆลุงทองใส่หัวดิกก่อนจะพูดออกมาแผ่วๆว่านี่ถ้าข้ารู้ว่ามหาสังฆารณีแล้วเจอแบบนี้นะต่อให้10 สังฆารณีข้าก็ไม่มาแล้วโอ้ลูกกลัวแต่ก็ศรัทธาในตัวท่านจริงๆลุงทองกล่าวเสียงสั่นเครือเหมือนคนกำลังเป็นไข้3 วันต่อมาทั้งหมดก็ได้กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยบ้านสังฆารณีขายได้ราคาดีมากร่วม500,000เลยทีเดียวซึ่งเป็นเงินที่มากในสมัยเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วทุกคนได้เข้าป่าร่วมกันอีกเสมอๆในเวลาต่อมาและเชิดบ่าววีและลุงทองก็คิดว่าในอนาคตเมื่อตนแก่ตัวลงมากกว่านี้ก็คงจะได้เล่าเรื่องราวให้กับลูกหลานได้ฟังเช่นที่ปู่ไพรได้เล่าเรื่องพญานาคาให้เขาและเพื่อนฟังจนเขาและเพื่อนได้ไปรู้ไปเห็นอย่างเช่นปู่ไพรนั่นเองจบบริบูรณ์ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังจนจบตอนที่2นะครับซึ่งเป็นตอนจบที่สมบูรณ์หากพอที่จะสร้างความสุขสร้างความบันเทิงและเสริมด้วยความรู้ให้กับท่านได้บ้างแล้วโปรดช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับช่องได้ผลิตผลงานใหม่ๆออกมาอีกเรื่อยๆช่องนี้เป็นช่องน้องใหม่นะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินขอน้อมรับคำติชมไว้ด้วยใจเพื่อที่จะนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีปีใหม่ในปีพ.ศ. 2567ที่กำลังจะมาถึงในเร็ววันนี้นะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ